ดีต้อนรับกลับสู่ Ideal Channel เหมือนเคยนะคะ วันนี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องของการทุ่มตลาดค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กับพี่ติ๊กค่ะพี่ติ๊กสวัสดีค่ะในวันนี้นะคะเราจะว่ากันด้วยเรื่องของมาตรการตอบโต้การทุ่มตลาดและการอุดหนุนค่ะ Anti Dumping and Countervailing Duty ค่ะ ซึ่งมาตรการตอบโต้การทุ่มตลาดหรือ Anti Dumping นี้เราจะเรียกกันสั้นๆว่า AD นะคะเป็นมาตรการตอบโต้อุดหนุนหรือ Countervailing Duty CVD นะคะเป็นมาตรการการค้าที่ประเทศผู้นำเข้าใช้เพื่อปกป้องอุตสาหกรรมภายในประเทศที่ได้รับความเสียหายหรือมีแนวโน้มที่จะได้รับความเสียหายจากการทุ่มตลาดและการอุดหนุนค่ะอันเกิดจากการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศที่ไม่เป็นธรรมค่ะซึ่งอยากจะให้พี่ติ๊กช่วยอธิบายนิดนึงค่ะว่าการทุ่มตลาดนี้แปลว่าอะไรคะการทุ่มตลาดคือการส่งสินค้าออกจากประเทศหนึ่งไปยังประเทศหนึ่งเพื่อประโยชน์ในทางพาณิชย์โดยราคาส่งออกนั้นต่ำกว่ามูลค่าปกติของสินค้าที่เดียวกันที่จำหน่ายเพื่อการบริโภคภายในของประเทศผู้ส่งออกหรือผู้ผลิตเห็นมีเรื่องของราคาการส่งออกและมูลค่าปกติอยากจะให้พี่ติ๊กช่วยแนะนำเรื่องราคาส่งออกก่อนค่ะราคาส่งออก Export Price คือราคาสินค้าที่ผู้ขายออกให้แก่ผู้นำเข้าหรือตัวแทนจำหน่ายในต่างประเทศซึ่งไม่มีความสัมพันธ์กันโดยราคานั้นต้องเป็นราคาซื้อขายให้แก่ผู้ซื้ออิสระทอดแรกแล้วในส่วนของมูลค่าปกตินะคะคืออะไรคะ Normal Value ก็คือ 1. ต้องเป็นราคาสินค้าชนิดเดียวกันที่ขายในประเทศผู้ส่งออกหรือผู้ผลิตราคา 2. ราคาส่งออกในประเทศที่ 3. ราคาที่คำนวณจากต้นทุนการผลิตค่าใช้จ่ายและกำไรที่เหมาะสมแล้วลักษณะอย่างไรที่จะเข้าข่ายการใช้มาตรการตอบโต้การทุ่มตลาดบ้างคะพี่ติ๊กพบว่ามีการทุ่มทุนตลาด 2. เกิดจากความเสียหายต่ออุตสาหกรรมภายในประเทศผู้นำเข้าเกิดความเสียหายของอุตสาหกรรมภายในที่เป็นผลมาจากการทุ่มตลาดซึ่งก็จะมีเรื่องของการอุดหนุนหรือ subsidies นะคะมันคืออะไรก็คือการให้รัฐให้ความช่วยเหลือหรือสนับสนุนทั้งทางตรงและทางอ้อมต่อภาคเอกชนเพื่อเพิ่มปริมาณการส่งออกสินค้าไปยังต่างประเทศหรือลดปริมาณการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศนั่นเองค่ะซึ่งลักษณะของการอุดหนุนมีอะไรบ้างคะพี่ติ๊ก 1. รัฐให้การช่วยเหลือทางการเงินหรือหน่วยงานของรัฐบาลให้การสนับสนุนทางด้านการเงินโดยตรงหรือโดยอ้อมจัดหาสินค้าหรือการให้บริการเกินกว่าสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน 2. การให้การสนับสนุนรายได้และด้านราคาอันนี้เดี๋ยวช่วยยกตัวอย่างโครงการที่เข้าข่ายการอุดหนุนสักนิดได้ไหมคะยกตัวอย่างเช่นการลดหย่อนคือลดหย่อนอากรนำเข้าวัตถุดิบเครื่องจักรการยกเว้นอากรภาษีมูลค่าเพิ่มการกู้เงินในอัตราดอกเบี้ยต่ำหรืออัตราดอกเบี้ยปกติต่ำกว่าปกติในตลาดการให้สินเชื่อเพื่อการส่งออกแล้วต่อไปจะเป็นส่วนของการใช้มาตรการตอบโต้การอุดหนุนนะคะหรือ countervailing measures ค่ะต้องพิจารณาว่าเป็นการอุดหนุนที่ให้แบบเฉพาะเจาะจงต่อบริษัทหรืออุตสาหกรรมภูมิภาคเพื่อการส่งออกหรือเพื่อให้ใช้สินค้าในประเทศมากกว่าสินค้านำเข้าหรือไม่ 2. ผู้ได้รับการอุดหนุนได้รับประโยชน์จากโครงการต่างๆของรัฐ 3. อุตสาหกรรมภายในของประเทศผู้นำเข้าได้รับความเสียหายจากผลการนำเข้าสินค้าที่ได้รับการอุดหนุนค่ะซึ่งมาตรการตอบโต้การอุดหนุนคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์หรือจำนวนเงินต่อหน่วยโดยเรียกเก็บอากรตอบโต้การอุดหนุนหรือ countervailing duty CVD นะคะเพิ่มจากภาษีนำเข้าปกติความเสียหายคืออะไรคะพี่ติ๊กเกิดจากผลกระทบที่เกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมภายในประเทศผู้ผลิตสินค้าชนิดเดียวกันกับสินค้าทุ่มตลาดหรือสินค้าที่ได้รับการอุดหนุนโดยไม่นาจากปัจจัยต่างๆเช่นสินค้าในประเทศถูกตัดและกดราคาหรือไม่สามารถขยับราคาขึ้นสูงได้ปริมาณผลิตสินค้าภายในประเทศลดลงปริมาณสินค้าคงเหลือลดลงอัตรากำไรลดลงส่วนแบ่งการตลาดลดลงการจ้างงานลดลงอัตรากำไรการนำเข้าสินค้าทุ่มตลาดหรือสินค้าที่รับการอุดหนุนเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนแนวโน้มที่ผู้ผลิตสินค้าทุ่มตลาดหรือสินค้าที่รับการอุดหนุนจะส่งสินค้าไปยังประเทศผู้นำเข้าสูงขึ้นแล้วต่อไปนะคะจะเป็นการใช้มาตรการตอบโต้การทุ่มตลาดและการอุดหนุนหรือ AD และ CVD ของไทยนะคะซึ่ง1จะมีเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องค่ะอันนี้จะเป็นกฎหมายอะไรบ้างคะพี่ติ๊กซึ่งกฎหมายของกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์มีอยู่2หลักมีพระราชกำหนดการตอบโต้ทุนตลาดอุดหนุนซึ่งสินค้าต่างประเทศพ.ศ. 2542และพรบการตอบโต้ทุนการตลาดและการอุดหนุนสินค้าต่างประเทศพ.ศ. 2560ฉบับที่2ค่ะต่อไปนะคะผู้ที่มีสิทธิ์ร้องขอให้เปิดการไต่สวนการใช้มาตรการ AD หรือ CVD นี่ทำได้ยังไงบ้างคะแนวทางปฏิบัติในการขอเปิดไต่สวนในกรณีที่ผู้ประกอบการในประเทศไทยยกตัวอย่างเช่น
เป็นโรงงานผลิตเหล็กแล้วมีผู้นำเข้ารายอื่นที่นำสินค้าแผ่นเหล็กมาจากประเทศจีนซึ่งมีราคาผิดปกติต่ำกว่าราคาขายภายในประเทศซึ่งทำให้ผู้ประกอบการภายในประเทศไทยได้รับผลเสียหายทางด้านราคาสามารถยื่นหนังสือไปรายลักษณ์อักษรต่อกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์โดยการกรอกเอกสารพร้อมกันได้เอกสารที่แสดงว่ามีการทุ่มทุนตลาดหรืออุดหนุนตลาดที่ทำให้ทำความเสียหายเกิดขึ้นของผู้ประกอบการภายในประเทศเพื่อให้กรมการค้าต่างประเทศพิจารณารายละเอียดหรือมีหลักฐานเพียงพอก็จะเปิดไต่สวนเพื่อออกเป็นกฎหมายในการเรียกเก็บอากรพิเศษที่เรียกว่า anti dumping 2. การยื่นคำร้องการกรอกแบบต่างๆยื่นได้ที่กรมการค้าต่างประเทศและกระทรวงพาณิชย์เมื่อตรวจสอบแล้วพบว่ามีการทุ่มทุนตลาดจริงทางคณะกรรมการพิจารณาทุ่มทุนตลาดและการอุดหนุนจะออกเป็นพรบเกี่ยวกับการควบคุมการตอบโต้ทุนตลาดของสินค้าแผ่นเหล็กดังกล่าวต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของการแก้ต่างสินค้าไทยที่ถูกประเทศคู่ค้าใช้มาตรการ AD หรือ CBD ใส่ค่ะครับแต่ในกรณีนี้คือของที่ไทยส่งออกไปขายยังประเทศคู่ค้าส่งออกไปยังประเทศจีนแล้วเกิดการกีดกันทางการค้าเรียกว่า anti dumping ทางกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์จะร่วมกับผู้ส่งออกและภาครัฐและเอกชนกำหนดแนวทางและกลยุทธ์ในการแก้ต่างและให้คำแนะนำในการต่อสู้หากสินค้าไทยถูกฟ้องประเทศผู้เปิดการไต่สวนจะต้องมีหนังสือแจ้งการไต่สวนมายังผู้ผลิตผู้ส่งออกประเทศผู้ส่งออกไทยที่ถูกกล่าวหาโดยตรงมีหนังสือแจ้งเปิดการไต่สวนมายังสถานทูตประจำประเทศไทยนั้น 3. มีการประกาศแจ้งในเว็บของประเทศที่เปิดไต่สวนหรือองค์การการค้าโลก WTO 2. การดำเนินการแก้ต่างของผู้ส่งออก 1. ให้ติดต่อกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เป็นผู้ขอข้อมูลประกอบการกำหนดกลยุทธ์ในการแก้ต่างหรือต่อสู้ 2. รวบรวมข้อมูลสถิติส่งออกราคาขายของบริษัททั้งในและต่างประเทศในช่วงเวลา 3 ปีที่ผ่านมาเพื่อเป็นข้อมูลในการตอบแบบสอบถามของประเทศคู่ค้าที่ฟ้อง 3. มีการจัดเตรียมบุคลากรในการตอบแบบสอบถาม 4. มีการจัดเตรียมบัญชีต้นทุนแยกอิสระประเภทสินค้าและพิกัดที่ถูกกล่าวหาและเตรียมการชี้แจงเมื่อผู้แทนของหน่วยได้เดินทางมาตรวจสอบข้อมูลบริษัทตามแบบสอบถาม 3. นะคะผลกระทบหากเราถูกใช้มาตรการ AD หรือ CVD ค่ะ 1. การชะลอตัวทางการค้าการส่งออกลดลงผลกระทบต่อการผลิตและการจ้างงานเสียความสามารถในการแข่งขันและเสียส่วนแบ่งในการตลาดให้แก่ประเทศคู่ค้า 4. เสียอำนาจการต่อรองกับประเทศผู้นำเข้าในประเทศคู่ค้าหากประเทศที่ใช้มาตรการเป็นตลาดหลักและเรียกเก็บอากรในอัตราสูงจนไม่สามารถมีการสั่งซื้อสินค้าจากประเทศนั้นผู้ประกอบการอาจจะถูกกระทบอย่างรุนแรงจนไม่สามารถดำรงธุรกิจอยู่ได้ถ้าอย่างนั้นแล้วบทบาทของภาครัฐในการแก้ต่างนี่สามารถทำได้ยังไงบ้างคะทางกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ได้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่ในการให้คำแนะนำแล้วก็หลักเกณฑ์ขั้นตอนต่างๆในการดำเนินการแก้ต่างให้กับประเทศคู่ค้ารวมถึงการยกประเด็นข้อโต้แย้งมาตรการในการเปิดไต่สวน AD หรือ CVD ต่อประเทศคู่ค้าและเข้าร่วมตรวจสอบและหาข้อเท็จจริงต่างๆโอเคค่ะซึ่งความเสียหายนะคะที่จะเกิดขึ้นได้ก็จะมีอยู่3แบบค่ะซึ่งแบบที่1คือความเสียหายที่ได้เกิดขึ้นแล้วแบบที่2คือความเสียหายที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตถ้าไม่มีการใช้มาตรการ AD นะคะแบบที่3คือความเสียหายต่ออุตสาหกรรมภายในที่กำลังก่อตั้งขึ้นหรือกำลังพัฒนาซึ่งถ้าไม่มีการใช้มาตรการ AD อาจจะทำให้ไม่สามารถก่อตั้งหรือพัฒนากิจการอย่างสมบูรณ์ได้ค่ะซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นในแบบที่1ใช่ไหมคะใช่ครับซึ่งอุตสาหกรรมภายในนะคะจะสามารถรับรู้ได้ถึงผลประกอบการของกิจการที่มีแนวโน้มแย่ลงจึงตัดสินใจมายื่นคำขอให้พิจารณาการตอบโต้ของการทุ่มตลาดและความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงแล้วนั้นสามารถพิสูจน์ได้ง่ายกว่ามากค่ะเนื่องจากว่าการใช้หลักฐานจากข้อมูลจริงในอดีตที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นแล้วในทางปฏิบัตินั้นง่ายกว่ามากค่ะส่วนในความเสียหายแบบที่2และแบบที่3นะคะคือความเสียหายที่ยังไม่เกิดขึ้นคืออย่างอุตสาหกรรมภายในอะค่ะจะยังไม่สามารถรับรู้ความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นได้การพิสูจน์ความเสียหายที่ยังไม่เกิดขึ้นนั้นก็ค่อนข้างจะยากเพราะต้องคาดการณ์สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตหรือการ forecast อะค่ะโดยแสดงข้อมูลหลักฐานอย่างสมเหตุสมผลค่ะต่อไปอยากจะให้พี่ติ๊กช่วยยกตัวอย่างสินค้าที่มีการทุ่มตลาดในต่างประเทศอะค่ะสินค้าที่ไทยใช้มาตรการทุ่มทุนตลาดมีอยู่หลายรายการขอยกตัวอย่างเช่นท่อเหล็กและเหล็กกล้าที่นำเข้าจากจีนเกาหลีและเวียดนามสินค้าบล็อกแก้วแบบใสประเทศจีน
ยางในรถยนต์ประเทศจีนสินค้าโครงเหล็กรูปตัวเฮดประเทศจีนเป็นต้นค่ะซึ่งจริงๆแล้วมันมีมากกว่านี้เยอะค่ะมีทั้งหมด35รายการได้ใช่ไหมคะครับซึ่งสามารถเข้าไปตรวจสอบในเว็บไซต์ของกรมการค้าต่างประเทศหรือในเว็บไซต์ที่ Ideal แปะไว้ใน description ซึ่งในวันนี้นะคะนับว่าเป็นข้อมูลที่อัดแน่นไปด้วยความรู้มากๆค่ะแล้วก็ยังไงก็ตามวันนี้เราต้องขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะขอบคุณพี่ติ๊กค่ะขอบคุณครับแล้วก็เหมือนเคยนะคะถ้าเกิดชอบคลิปนี้หรือช่องเราช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ